ตกและลมพายุหมุนในพื้นที่อำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนานกว่า 20 นาที แรงลมทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับบ้านเรือนกว่า 10 หลัง ในพื้นที่บ้านบางหมอกหมู่ 9 ตำบลตะกุกเหนือพังเสียหาย ชาวบ้านวิ่งหนีตายออกจากตัวบ้านกันโอลหม่าน แต่โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หลังเกิดเหตุผู้นำชุมชนเข้าสำรวจพื้นที่พบมีเสาไฟฟ้าล้มหลายต้น ไฟดับเป็นวงกว้าง ระบบสื่อสารล่ม ต้นยางพาราอายุกว่า 10 ปีล้มกว่า 300 ต้น ต้นทุเรียนล้มอีกกว่า 20 ต้น รวมถึงมีต้นไม้ล้มทับปิดเส้นทาง ชาวบ้านต้องนำเลื่อยยนต์มาตัดเปิดทางเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้